วาดรูปเล่น Easy Drawing Easy Drawingดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กันด้วยนะคะเด็กๆกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ